นี้นะครับจะได้ถ้วยประจำปีเป็นถ้วยพระราชทานอ้าวเหรอโอ้โหนี่ผมตื่นเต้นมากเลยนะผมเพิ่งรู้อันนี้ก็คือไม่ได้บอกใครเพิ่งมาประกาศเพิ่งมาประกาศนะครับเพราะนั้นน้องๆทุกคนที่แข่งขันกันทั้งหมดก็4 สนาม4 สนามนะก็ได้รับถ้วยพระราชทานด้วยครับทาคาฮิระยูกิและคุณอภินันท์ประเสริฐแสงประธานผู้ตัดสินสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับนี่ก็จะเป็นทั้ง3ท่านนะฮะที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีของเรา